การอุบายที่เราจะใช้มาประกอบนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานเราอีกอย่างหนึ่งคือนิสัยความเป็นมาในอดีตถ้าบุคคลใดมีนิสัยเป็นมาในอดีตอย่างใดนั้นเราจะจับจุดนั้นได้แล้วก็ภาวนาเป็นจริงได้จะได้ผลเช่นว่าในอดีตที่ผ่านมาบางคนทำไมการพิจารณาธรรมะในยุคนี้สมัยนี้การพิจารณาอสุภะนี่ได้ผลจริงๆพิจารณาไปเท่าไหร่เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความเบื่อหน่ายมากเท่านั้นขึ้นมากเท่านั้นทำไมจึงเป็นอย่างนั้นแต่บางคนพิจารณาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลมันเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะนิสัยเป็นปัจจัยต่อเนื่องกันมาจากอดีตที่ผ่านหลายชาติไปพบมาแล้วนั่นจะอธิบายให้ฟังอีกเรื่องอดีตที่ผ่านมาเรื่องนิสัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเองในสมัยหนึ่งที่ผ่านมานานมีคณะกลุ่มคนอยู่ในป่าช้าหรือเอาคนที่ตายนี่แหละในป่าที่ตายไปป่าช้าเมื่อเอาคนตายไปป่าช้าแล้วเนี่ยเอาไปเผาก็พากันดูอยู่ในซากศพป่าช้าที่คนเรานี่นะเขาก็นั่งดูอยู่นั่นแหละคนเราไม่มีอะไรเลยแต่ก่อนก็เดินได้มาได้กินได้นอนได้พูดได้คุยได้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่วันนี้เขาตายไปเอามาเผาก็ดูเถอะว่ารู้จักลำไส้เป็นอย่างนั้นกระโหลกศีรษะเป็นอย่างนี้รูปพรรณสันฐานของคนที่ถูกเผาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จำมาถูกหูติดตาไว้มาเป็นหน้าของสกปรกโสโครกอยู่ในตัวนี่แค่ว่านั่งดูนั่นแหละเดินดูนั่งดูอาการของคนจินตนาการในเบื้องต้นว่าแต่ก่อนคนเราเป็นอย่างนั้นเมื่อถูกเผาแล้วเป็นอย่างนี้รูปศพรูปมันต่างกันในการพิจารณารูปธรรมหรือพิจารณากายขณะเป็นรูปส่วนที่ยังไม่ถูกตายเป็นอย่างนั้นเมื่อตายแล้วเอามาถูกเผามันเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานี่มันเปลี่ยนแปลงกับความไม่เที่ยงก็เลยจำเอาเรื่องคนตายหรือถูกไฟไหม้น่ะจนติดตาจนติดใจเมื่อบุคคลนั้นถึงอายุไขวายชนลงไปก็ตายเมื่อตายอย่างนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นบุคคลสร้างนิสัยเรื่องการพิจารณาอสุภะเมื่อถึงยุคพระพุทธเจ้าของเราคนนั้นได้มาเกิดที่เรียกว่าพยสักหรือพยศคนนี้เป็นผู้มีนิสัยพื้นเพมาในอดีตคือการพิจารณาป่าช้านั้นเป็นหลักในวันหนึ่งพยศนี่นอนอยู่ในที่ห้องนอนคือพยศเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมากเป็นมหาเศรษฐีมหาศาลเงินหลายร้อยโกฏพันโกฏในคืนวันนั้นโดยเป็นสิ่งที่บันดาลอย่างหนึ่งโดยแกก็ไม่เคยได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกับใครทั้งสิ้นคือไม่รู้จักว่าศาสนาพุทธเป็นอย่างไรการภาวนาปฏิบัติเป็นอย่างไรศีล5เป็นอย่างไรไม่รู้เรื่องแต่ในคืนวันนั้นน่าเป็นบุญบันดาลเมื่อตื่นนอนขึ้นมาแล้วอยากจะออกมาดูข้างนอกว่าพวกนางสนมพวกสาวใช้ทั้งหลายทั้งข้างนอกอยู่อะไรกันเมื่อเดินออกมาดูข้างนอกเท่านั้นจะเห็นพวกคนใช้ต่างๆนอนเกียงกาดเดียระดาษเท่านั้นเองก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าอันนี้เหมือนคนตายก็เหมือนป่าช้าแล้วนะคนนอนหลับคนตายเนี่ยเหมือนป่าช้าทั้งหมดนึกขึ้นมาอย่างนั้นดูภาษาราชบังตัวเองอยู่ทั้งหมดเหมือนป่าช้าทั้งหมดยิ่งพิจารณาไปเท่าใดยิ่งเหมือนป่าช้ามากเท่านั้นเนี่ยปัญญาตัวนี้มาจากอะไรโดยว่าพยศกุณบุตรนั้นไม่เคยทำสมาธิแม้แต่น้อยเดียวศีล5ก็ไม่เคยรักษามาก่อนไม่รู้จักศีล5คืออะไรการทำสมาธิก็ทำไม่เป็นไม่รู้จักว่าทำสมาธิคืออะไรคือในช่วงนั้นไม่รู้จักศาสนาพุทธซะด้วยแต่ทำไมปัญญาส่วนนี้ทำไมเขาคิดขึ้นมาได้ใครบอกเขา
เนี่ยปัญญาฝังไว้ในหัวใจเขาเองเขาสร้างปัญญาส่วนนี้มาแล้วในสมัยที่เขาไปเอาคนตายไปเผานั่นเองเขานึกขึ้นมาได้ยิ่งนึกขึ้นมาก็เลยยิ่งละเอียดมากกว่านั้นดูปราสาทราชวังบ้านที่อยู่อาศัยมีเหมือนกับป่าชาติทั้งหมดวางเรียงหัวใจอยู่ไม่ได้แล้วเราไปละไม่อยู่เพียงสวมไม่รองเท้าเราก็เดินออกจากบ้านออกหนีไปเลยที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะไปเลยไม่อยู่เบื่อดูที่เงินไม่รู้กี่ร้อยโกฏพันโกฏก็เบื่อเหมือนป่าชาติทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นของดีสักอย่างไม่มีอะไรดีเมื่อเดินไปแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราอยู่ในป่าที่เดินทางผ่านพอทราบข่าวพระยาศะเดินผ่านมาที่นี่ก็เลยเป็นดักทางเอาไว้ว่าพระยาศะในคำพูดท่านว่าที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องเดินไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าคำบริกรรมน่ะเหมือนกับว่าเอาคำนี้เป็นคำบริกรรมไปซะเลยที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายคือตั้งใจคิดแบบที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายนะณขณะเดินอย่างนั้นเป็นอุบายเดินสมถะนั่นแหละแต่ไม่รู้จักว่าตัวเองทำสมถะหรอกแต่ก็เดินไปอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเราได้อุทานว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเข้ามาที่นี่ข้าจะอธิบายธรรมะให้ฟังทีนี้เมื่อหากว่าไปฟังพระพุทธเจ้าเทศในช่วงนั้นอธิบายธรรมะมาสั้นๆไปด้วยในสุดท้ายก็พระยาศาสกุณบุตรก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอริยโสดาขึ้นมาขณะที่เป็นพระโสดาอยู่นั้นน่ะหรือก่อนพระโสดานั้นน่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเอาพระยาศะเธอจงนั่งสมาธิก่อนนะไม่ได้บอกไปดูสิเหตุผลอย่างนี้ไม่เคยให้บอกว่าเอาพระยาศะเธอจะนั่งสมาธิก่อนนะเพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นไม่ได้บอกเลยมีอธิบายธรรมะให้ฟังปัญญาก็เข้าใจในเหตุในผลเรื่องเหล่านี้ก็เลยเป็นพระอริยโสดาขึ้นมาในขณะนั้นเนี่ยพื้นฐานในอดีตนั้นเป็นส่วนสำคัญว่าบุคคลใดมีพื้นฐานอย่างไรเมื่อภาวนาเอาสิ่งนั้นมาเป็นข้อวัดปฏิบัติเป็นอุบายแล้วมันได้ผลถ้าเราไม่การใช้อุบายในการมาพิจารณาธรรมะถ้าไม่ถูกจุดที่เราเป็นนิสัยมาก่อนนะจะไม่ได้ผล